คนไปตั้งกระทู้พันทิปแล้วเขียนว่าอาทิตย์หน้าวีวิโอเลตดูร้องเพลงได้สยองขวัญมากพอจบจาก The Voice มาเราเคยไปร้องเพลงแล้วก็มีคนเดินมาหาเราตรงหน้าเลยนะแบบว่าชอบมากเลยตอน Living on a Jet Plane แต่ตอนร้องคุกเข่าสยองขวัญมากเลยครับพูดอย่างเงี้ยใส่หน้าเราตอนเราอายุ20คือทุกคนอาจจะเห็นวีแบบเนี้ยแต่มันมีวันที่วีโบยตีตัวเองวีบอกว่าตัวเองไม่เก่งมั่งรู้สึกไม่มีคนรักบ้าง whatever ทุกวันนี้สิ่งเหล่านี้ยังเกิดขึ้นกับมึงบ้างไหมไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็แบบถ้ามันแวบมาก็วางเฉยๆอยู่ๆวันหนึ่งก็รู้สึกว่าแบบอยากให้หายไปแปลว่า something is wrong with me ก็เลยรู้สึกว่าแบบเราต้อง reach out some ways แล้วในโมเมนต์นั้นอ่ะมันก็รู้สึกมืดแปดด้านจริงๆว่าแบบไม่รู้จะโทรหาใครสุ่มไปที่นัตตี้ก่อนคนแรกโทรไปหานัตตี้แล้วก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วบางทีอ่ะแค่ยอม reach ออกไปแม้ว่ามันจะดูเหมือนแบบมืดแค่ reach ออกไปก็เจอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Last Supper นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้เราอยู่กับสาวสวยผู้มีชื่อเสียงนักร้องและศิลปินนะคะวีวิโอเลตวอเทียค่ะกูจะบ้ามึงจะบ้ากับกางเกงมึงชมพูอย่าว่ามึงเห็นปะมึงยืนนี้มึงยืนโชว์เข้าไปเลยทำทรงลาสัพเพอร์ปกติเข้าตีมมากพอเป็นเพื่อนมันก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเครียดเห็นแค่ครึ่งเดียวไม่เป็นไรมาเริ่มนะคะครับที่คอร์สแรกเป็นแบบชิลๆง่ายๆให้แนะนำตัวก่อนโอเคชื่ออะไรยังไงบ้างคะวิโอเลตวอเทียค่ะอายุ26ค่ะโกหกค่ะมาอยู่ด้วยกันเลยค่ะโกหกอายุ32เป็นคนยังไงเป็นคนพอต้องอธิบายแล้วมันเป็นสิ่งที่ยากมากเลยเนาะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรารู้ตัวเองถ้าให้ describe ตัวเองคงรู้สึกว่าเป็นคนจริงใจเป็นคน sensitive แล้วก็เป็นคน artist มากๆเป็นคนแบบเป็น3 คำที่ให้ตัวเองถ้าสมมติว่าไม่รู้คิดเร็วๆคืออย่างนั้นจริงใจเอาอย่างงี้จริงใจ sensitive artist จริงใจ sensitive ใจดีแล้วสมมติว่าถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยรู้จักเธอมาก่อนครั้งแรกจะรู้สึกว่าเขาอะรู้สึกว่าเราเป็นคนยังไงเขาน่าจะคิดว่าเราดุมั้งไม่รู้อะเพราะว่ามันแบบเหมือนแบบเป็นคนพูดตรงๆใช่แล้วบางทีเหมือนแบบไม่ได้หน้าเป็นมิตรตลอดเวลาขนาดนั้นด้วยรู้ไหมว่าตัวเองแบบหน้าไม่เป็นมิตรเพราะว่ารู้สึกว่าอย่างเช่นวันไหนเหนื่อยจะต้องมานั่งยิ้มหรอก็คือเป็นแบบคนแบบจริงใจกับความรู้สึกตัวเองใช่คิดว่าก็ตรงนั้นแต่ว่าไม่ได้เป็นคนนิสัยไม่ดีนะคือทักก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วถ้าสมมติเป็นในสื่อล่ะคิดว่าคนแบบว่าคนทั่วไปเนี่ยมองเราในสื่อภาพเราเป็นยังไงเขาชอบพูดว่าตัวจริงสวยก็อีกอย่างนี้นี่คือรูปลักษณ์ภายนอกนี่คือรูปลักษณ์ภายนอกจริงสวยกว่าในจอละอันนี้หนึ่งใช่อันหนึ่งแน่ๆเพราะฉะนั้นให้รู้นะคะคุณเห็นว่าเราสวยเท่าไหร่ในจอตัวจริงสวยกว่านี้อีกมีอะไรนอกจากรูปลักษณ์ภายนอกไหมคะนิสัยใช่ไหมนิสัยที่รู้สึกว่าเฮ้ยสมมุติว่าเราต้องการให้คนอื่นอะเห็นภาพเรายังไงไหมและอยากให้คนเห็นว่าเราเซ็กซี่ไหมเท่ไหมอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาชอบแหละก็คงอยากให้รักแหละอยากให้เขาแบบอยากให้เขารักเราอยากให้เขาชอบแหละค่ะแล้วถ้าเขาไม่ชอบก็ช่วยไม่ได้ก็จะรู้สึกว่าปล่อยไปก็คงปล่อยไปถ้ามันไม่ได้แบบมีผลอะไรกับเราก็ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยเราตั้งใจจะให้คนเห็นเราว่าแบบมีความเท่มีความเก่งมีความเซ็กซี่อยากให้คนมองว่าเก่งอยากให้คนมองว่าเก่งใช่ซึ่งก็เพราะบางทีเราก็ไม่ได้เชื่อว่าตัวเองเก่งขนาดนั้นใช่แล้วถ้าสมมติว่ามีคนมาเดินมาบอกว่าแบบฉันว่าเธอแบบไม่ได้อะไม่เก่งเลยเคยเจอจริงหรอใช่เคยเจอในตอนที่แบบเริ่มต้นแบบเข้าวงการแรกๆเลยด้วยนะในวัยแบบ20คือเหมือนตอนนั้นนะตอน The Voice อะตอนรอบออดิชั่นคนก็แบบโอ้ชอบกันLiving on a Jet Plane ด้วยนะใช่อาทิตย์ถัดมามันมีรายการเขาตัดสนิปเป็ดสั้นๆอะมาว่าแบบอาทิตย์หน้ามีอะไรบ้างแล้วเป็นชั้นร้องรอบแบทเทิลเพลงคุกเข่าแล้วทีเนี้ยเขาก็ตัดมาสั้นมากเสร็จปุ๊บมีคนไปตั้งกระทู้พันทิปแล้วเขียนว่าอาทิตย์หน้าวีวิโอเลตดูร้องเพลงได้สยองขวัญมากไอ้เงี้ยคือเขายังไม่ได้ฟังแบบดูร้องแบบไม่ได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งคือหลักๆอ่ะเหมือนเขาดูแค่สั้นๆอ่ะเขายังไม่ได้ดูเต็มๆด้วยซ้ำแล้วพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันเหมือนแบบคนหลายคนมันก็เชื่อสิ่งเนี้ยแล้วมันก็แบบจริงแล้วมันก็เหมือนเป็นแกะเดินตามเป็นฝูงกันไปอย่างนั้นอ่ะใช่เสร็จปุ๊บพอเทปนั้นออกมาจริงๆอะแล้วเราก็ได้ผ่านแบทเทิลแต่คนมันก็จะมีคนที่แบบเฮ้ยไม่เห็นแย่เลยร้องดีออกแต่มันมีคนที่เชื่อสิ่งนั้นไปแล้วอะแบบอยากจะเชื่อสิ่งนั้นอะอยู่มันก็จะรู้สึกว่าเราร้องไม่ดีใช่แบบเหมือนแบบอะไรอย่างนั้นอะแล้วประเด็นคือพอจบจาก The Voice มา
เราเคยไปร้องเพลงแล้วก็มีคนเดินมาหาเราตรงหน้าเลยนะแบบว่าอุ๊ยชอบมากเลยตอน Living on a Jet Plane แต่ตอนร้องคุกเข่าสยองขวัญมากเลยครับพูดอย่างเงี้ยใส่หน้าเราตอนเราอายุ20ที่เราแบบเพิ่งเริ่มแล้วเราก็แบบแล้วเราก็อ๋อค่ะแล้วก็แบบต้องรีแอคยังไงวะ ซึ่งสยองขวัญในที่เนี้ยคือเธออ่านคอมเมนต์อื่นๆด้วยถูกปะ ใช่ หมายถึง ใช่ ว่า ใช่ เพราะว่าอาจจะมันตีความได้อาจจะสองแบบ ไม่คือเขาตีความเนกาทีฟ ตีความ negative ตีความเนกาทีฟใช่ลองว่าแบบไม่ได้เลยแบบฟังแล้วแบบเฮียสยดสยอง เรา มาก เธอ อะไร รีแอค เงี้ย ไปยังไงตอนนั้น ให้รีแอคยังไงจะไปเถียงกับเขาก็ไม่ใช่เรื่องนะออกมาเสียเวลาชีวิต ก็เลยปล่อยๆ ก็เลยแบบปล่อยไป จริง ๆ แล้วพอแบบอยู่อย่างเนี้ยมันทำให้ได้เจอคนหลายแบบมากเลย ล่าสุดก็เจอคนหนึ่งเดินมาทักเฮ้ยคุณวิโอเลตวอเทียใช่ไหมครับแล้วก็อ๋อค่ะขอถ่ายรูปได้ไหมครับแล้วก็อ๋อได้ค่ะเสร็จปุ๊บถ่ายรูปแต่จังหวะนั้นด้วย energy อะไรบางอย่างของเขาไม่แน่ใจทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมาแบบงงๆนิดนึงแต่เราก็ไม่ได้อะไรก็เขาเข้ามาด้วยความชื่นชมเราก็ยินดีแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเขาก็แบบอันนี้เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปเมื่อ3 เดือนที่แล้วใช่ไหมครับพี่ก็ถามว่าเอ๊ะ3 เดือนที่แล้วเพลงไหนเขาแบบอยากให้เธอรักก็อ๋อใช่วันนาวีโยใช่ค่ะก็เขายังไม่ได้ฟังเลยแล้วกูก็แบบทำไมถึงบอกเรา objective ของการพูดสิ่งนี้คือ ใช่ เขาก็จะมีแต่ว่า มันก็ อาจ จะ จะเป็ มี นค อะ น ไรอย่างเงี้ย ง เลย งๆเฉยๆ ใช่อาจจะอย่างนั้นแล้วก็คือเราก็งงนิดนึงแล้วก็ อ๋อค่ะ แล้วเขาก็แบบแต่เขาชอบเพลงสโมกมากเลยนะแล้วก็อ๋อโอเคขอบ แต่ยั คุ ง ณ ไม่ได้ ค่ะ ฟังแค่แบบ แต่ บอก แต่ เฉย แต่เราว่ามันคงเป็นความแบบ เหมือนคนในโลกนี้มันมีหลายแบบมากเขาไม่ได้มาด้วย mal intention ใดๆอะมันแค่เหมือนกับว่า แสดงความเห็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อะไรอย่างนั้นมั้งคือเขาไม่ได้มาด้วยความว่าแบบฉันเกลียดเธอเขามาด้วยความชื่นชม แต่ว่าเขา ก็ ก็ มีหลาย แค่ แบบจริง คอมเมน คนเนี่ ต์ ย แล้วก็เหมือนแบบอะไรหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาไม่ได้มาด้วยแบบจิตที่ไม่บริสุทธิ์อะนึกออกปะ เก็ต ใช่ เราอยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าอยากจะเข้าไปสนิทกับเธอณวันเนี้ย ค่ะ คิดว่าต้องเข้ามายังไงถึงจะสามารถสนิทกับ V Violet ได้ ยากแล้วนะ เป็นคนแสดงว่าเป็นคนที่ คือ เปิดรับยาก คือเปิดรับนะ แต่ว่ามันเหมือนมันต้องออร์แกนิกมากเลยว่ะคือมันไม่สามารถแบบอยู่ๆเราจะคลิกแล้วเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ได้เลยแบบว่าเชี่ยเป็นเพื่อนเธอแล้วเราเป็นเพื่อนกันมันคงไม่ใช่อย่างนั้นนะมันคงต้องแบบค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วมันจะสนิทกันเองด้วยธรรมชาติ ถ้าใครก็ตามที่แบบดูอยากสนิทกับเรามากปุ๊บอะเราเริ่ม ก็จะถอย เราจะถอยนิดนึงมันแบบมัน too much สำหรับเราเหมือนกันอะไรเงี้ย คือรู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นกำแพงเรายิ่งสูง สูง ขึ้นไหม ขึ้นรู้สึกเลย แล้วก็คือมันจะมีช่วงที่แบบจะสังเกตตัวเองว่ามันจะมีช่วงวัยที่แบบเฮ้ยมีเพื่อนใหม่เยอะขึ้น กับช่วงวัยที่เพื่อนใหม่ไม่ค่อยมี ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยมีเพื่อนใหม่ เพราะว่าเราไม่ได้อยากมีด้วยถูกปะ ไม่ได้คิดว่าอยากมีหรือไม่อยากมีไม่ได้คิดไปเลย แต่แค่มันไม่ได้เจออะไรที่มันจะเข้ามาสนิทกับเราใหม่ขึ้นมา ยกเว้นว่ามีอะไรที่มันแบบคลิกจริง เออ ซึ่ง อะไร จ เงี้ย ริงๆก่อนหน้าเนี้ยฉันรู้สึกว่าเคยเป็นคนที่แบบ เป็นเพื่อน สามารถ กับ ส คน นิท ง่าย กับคนง่าย ใช่ใช่ แต่ว่าตอนเนี้ย energy มันดูแบบว่าเฮ้ยฉันก็มีประมาณเนี้ยแหละ ให้เธอได้ประมาณนี้ ใช่ ไม่รู้ว่าเธอ ใช่ จะเข้ามาทิศทางไหนอะไรอย่าง ใช่ เงี้ยก็คือปล่อยธรรมชาติจัดสรรไป ใช่แต่ไม่เหมือนกันไงตอนเด็กมันมีความแบบฉันชอบรถบรรทุกเธอชอบรถบรรทุกเหมือนกันเราเป็นเพื่อนกันเถอะอย่างเงี้ยนึกออกปะนี่คือเด็กแบบเด็กอนุบาลคือมันเป็นเพื่อนกันง่ายขนาดนั้นเลยนึกออกปะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราโตมาในความที่แบบทุกอย่างมันง่ายมากเลย แล้วก็พอเจอขึ้นชีวิตมันเริ่มซับซ้อนขึ้นแหละแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อพอเราง่ายขนาดนั้นบางทีมันไม่ได้แบบเป็นผลดีกับเราเสมอไปก็เลยแบบว่าถอย ถอยออกมาก็คือเกิดจากการเรียนรู้จากการโตขึ้น ถูกต้อง งั้นเราย้อนวัยเลยวันนี้ ย้อน ไปก่อน โอ อ เค ดีตเด็กหญิง Violet Voltier มันเขาเป็นเด็กยังไง เป็นเด็กที่น่ารัก น่ารักอย่างน่า ตอนนี้ก็น่ารัก อยากรู้ว่าน่ารักในที่เนี้ยคืออะ มันมีอะไรเอกลักษณ์พิเศษของเด็กคนนี้ไหม คือคำถามว่าเด็กน่าเป็นวัยเด็กเป็นยังไงอะ อ ยู่ช่วงวัยไหน เพราะแต่ละช่วงวัยไม่เหมือนกัน สมมติแบ เอา บว่า เท่าที่จำความได้แบบว่า คือฉันจำได้หมด ตั้งแต่เกิด จำได้ ตั้ง หมด แต่ เลย มึงยังนี่เลยเหรอ ฉันจำได้ตั้งแต่2 ขวบคืออย่างเงี้ยสมมติบอกว่าช่วงวัยอนุบาลช่วงวัยประถมช่วงวัยมัธยมจะซอยแบบซอยเยอะหน่อย อย่างแบบอนุบาลอะก็จะมีความเป็นแบบก็เด็กที่สนุกสนานเนื้อออกไปเล่นไม่คิดอะไรเยอะทุกอย่างง่ายชอบเล่นบาร์บี้ ก็เป็นเด็กปกติะ ชอบเล่นแบบบ้านพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยกับน้องชาย แล้วก็จำได้ว่าแม่เล่าให้ฟังว่าแบบครั้งแรกที่แม่ไปส่งที่โรงเรียน ก็รู้สึกแบบอยากร้องไห้นิดนึง แต่ว่าหันหลังแล้วก็ปาดน้ำตาแล้วก็เดินไปเลย อีแม่ร้องไห้แทนว่าอ้าวลูกไม่ร้องไห้ไม่งองแง ก็เป็นเด็ก อะไรเงี้ย เป็นเด็กสตรองประมาณ ประมาณหนึ่งแบบสตรองประมาณหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งพอโตขึ้นมานิดนึงอย่างเช่นระดับแบบมัธยมที่มีความคิดความอ่านเรียบร้อย เธอเป็นเด็กยังไงคะเกเรไหม นิดนึงแต่ไม่ขนาดเกเรจริง ๆ เป็นคนเด็กดีเด็กรักดี แต่ว่าต้องเข้าใจว่าชีวิตฉันนะค่อนข้างโตมาด้วยความรักเยอะ
แล้วก็ราบลื่นมาก อืม ๆ ชีวิตมันราบลื่นเกินไป ก็เลย มักจะหาปัญหาให้ตัวเอง แล้วคือในวัยนั้นอะในวัยมัธยมโดยเฉพาะมต้นอะ อืม เป็นวัยต่อต้านพ่อแม่ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าทำไมต่อต้านอะไรนักหนาเหมือนกันมันแบบด้วยหนังยุคนั้นหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้ตัวนางเอกมันจะต้องติดกรันช์ติดอีโมนิดๆถึงจะเท่ถึงจะแบ อ่ะ บ คือจะรู้สึกว่ามันแบบ outstanding ขึ้นมานิดหน่อย ใช่ มันเป็นคาแรคเตอร์ที่แบบบูดแบบไม่เอาอะไรเท่าไหร่ ซึ่งก็ อ่า เป็นทางนั้นจะขบถมาก แล้วบวกกับเป็นพี่คนโต เวลาพ่อแม่ห้ามอะไรให้ไม่ฟัง แต่สุดท้ายก็รักดีนะ ไม่ได้ไม่รักดีแบบเบสออนแบบ ก็ยังเรียนอยู่ยังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ มีช่วงที่ไปเรียนอยู่นิดนึงแบบมสองแล้วเห็นเกรด แล้วแบบแม่ชอบพูดว่าแบบสวยแต่โง่แล้วดูไม่ได้นะอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบว่าหุยไม่ได้เราต้องสวยแล้วฉลาดด้วย แสดงว่าเป็นคำที่ ที่ไม่ได้ ผิดหุบเข้ามา คำว่าโง่ไม่ได้เลย ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ อืม สวยอย่างเดียวแล้วโง่ไม่ได้ต้องสวยฉลาดถึงจะ อ่า ดีกับเราถึงจะมีเสน่ห์ แล้วหลังจากที่ได้ยินคำประโยคเนี้ยมันมี เออ การเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นในตัวเองไหมหมายถึงว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนไหมหรือจริงๆ เป็นจุด ก็ เปลี่ยนนะก็แบบตั้งใจเรียนฉันรู้สึกว่า สวยจัง ฉันโดนแม่ฉันมานิพูเลตมาตลอดชีวิตแบบ ในทางที่ดีนะ คือสิ่งเนี้ยวีเพิ่งพูดเมื่อไม่นาน ไม่นานมานี้ว่า เออ คิดว่าโดนแม่มานิพูเลตมาตลอดชีวิตเหมือนอย่างเช่นตอนเด็กๆอย่างเงี้ยแม่ชอบหลอกให้ชอบนู่นชอบนี่ หลอกให้แบบว่าหุยดูอันนี้สิแบบว้าวมากเลยสารคดีสัตว์ป่านี่ตอนเด็กก็จะโอ้ว้าวช้างตัวใหญ่มากตามไปด้วยเนอะออกปะมันเหมือนมันมีความแบบเป็นจิตวิทยาบางอย่างมั้งที่หลอกล่อเรา ทำให้เราแบบรู้สึกอินไปกับสิ่งนี้ด้วย ใช่ สิ่งนี้ดีนะ สิ่งนี้ไม่ดีนะ ใช่ แล้วก็บวกกับอย่างเช่นเรื่องการเรียนเนี่ยแม่จะชอบพูดว่าแม่น่ะตอนสมัยแม่เรียนแม่ชอบเรียนมากอย่างนี้น เข้าใจเข้าใจ เราก็เลยแบบ ใส่หัว เราชอบเรียนมาก เหมือนกัน ออ เป็นสิ่งที่ดีนะอะไรอย่าง ใช่ เงี้ย ก็คือจริงๆเราถูกหลอกล่อมาโดยคุณแม่มาตลอด ซึ่งเธอสนิทกับแม่ ถ้าสมมติว่า อืม เต็ม10รู้สึกว่าสนิทกับแม่เท่าไหร่ 10 10เลย ตั้งแต่เด็ก ก็แล้วแต่ช่วงมันจะมีช่วงที่ห่างอะไรอย่างเงี้ย อืม มีอยู่ไม่ใช่ไม่มี เราเล่าทุกเรื่องเลยไหมให้แม่ฟัง ไม่จะบ้าเหรอ ไม่เรื่องอะไรที่ไม่เล่าให้แม่ ต ฟั อนเนี้ยเล่าได้ทุกเรื่องแต่ว่าโหตอนที่มีแฟนแรกๆอะไม่กล้าบอกแม่เลย อืม ก็โกหกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบ เนื้อออกปะ โกหก โกหกไปเรื่อย เพราะว่ารู้สึกว่าคือแม่เขาเป็นห่วงเหรอหรือยังไง ๆไม่ได้กลัวว่าเขาเป็นห่วงกลัวโดนด่ามากกว่า มันคงยังรู้สึกแบบเขาไม่โอเคกับสิ่งนี้หรอกอะไรเงี้ยมั้ง อืม ในขณะที่พ่อรู้ว่าเรามีแฟน อืม แล้วพ่อเขาจะคิดแบบฝรั่งมากมันจะแบบไม่เหมือนกันเลยแล้วมันตลกมากเพราะว่าต่างคนต่างให้คำแนะนำ คนละแบบ คนละขั้วมากแล้วความโชคดีคือไอ้ความคนละขั้วเนี้ยทำให้เราเห็น in between ว่ามันทำอะไรได้บ้าง อ่า เออ คือเห็น possibility ของทั้งสองทาง ใช่ แล้วเราก็ เพราะว่า choose ของเราเอง ใช่มันเลยเหมือนแบบอ๋อสุดโต่งมันเป็นสองฝั่งนี้ เออ แปลว่า เออ ตรงกลางเนี้ยกันตรงกลางเนี้ยไม่มีอะไรผิดเลย เออ เพราะว่า เออ ฝั่งเนี้ยบอกให้ทำฝั่งนี้ฝั่งนี้บอกให้ทำฝั่งนี้ เออ เราไม่ได้ข้ามเกินไปอีกอะเราแค่เลือกระหว่างที่เขาแบบตรงไหนที่เราโอเคอะไรเงี้ย อืม ใช่ ซึ่งจริงๆอ่ะเธอถือว่าเป็นแบบ เรียกว่าตอนเด็กๆเขาเรียกเธอว่าเด็กฝรั่งกันปะ ในโรงเรียนไทยก็เรียกฝรั่งใช่ เรารู้สึกว่าเราแปลกแยกไหม แปลกแยก ความรู้สึกนั้นคือเขาทำอะไรกับเราให้เรารู้สึกแปลกแยกไหม เขาไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษที่มันแปลกแยกหรอก แต่ว่า อืม ด้วยความที่เหมือนในตอนนั้นนะเป็นเด็กลูกครึ่งคนเดียวในโรงเรียน อืม แล้วจำได้ว่าแบบตอนนั้นประมาณแบบป .5 หรืออะไรเงี้ยมั้งเราต้องไปรับสมุดพก อืม แล้วคือเหมือนกับว่าในวันนั้นปิดเทอมแล้วมีคนงานอะไรเงี้ยเหมือนตอนนั้นน่ะไปกับพ่อ แล้วก็ในโตมาที่ลาดกระบังไงฝรั่งมันไม่ได้เยอะในยุคนั้น แล้วคือกลายเป็นว่าเวลามีฝรั่งเดินผ่านเขาก็ชอบมอง หรือแม้กระทั่งเด็กลูกครึ่งอย่างเงี้ยเขาก็จะอุ้ยเด็กฝรั่งก็จะเป็นแบบที่ถูกมองมาตลอดตั้งแต่เด็ก เป็นคนเดียวเลยปะ ๆ ตอนนั้น ใ เป็นคนเดียวในโรงเรียน ถ้าไม่นับน้องการถ้าไม่นับน้องชาย อืม แล้วมันก็เลยมีความเหมือนวันนั้นอะไป แล้วเราก็บอกพ่อว่าเฮ้ยพ่อเดินไปก่อนเลยเดี๋ยวเราเดินตามไปเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำพ่อไม่เป็นไรเดี๋ยวเขารอบอกไม่เป็นไรเดินไปก่อนเลยเดี๋ยวเราเดินตามไปเขาก็งงว่าเป็นอะไรทำไมไล่ให้เขาไปก่อน แล้วเราก็บอกว่าเราไม่อยากถูกมอง อ๋อ ใช่ แล้วเธอรู้สึกอะไรตอนนี้มันมีความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นมาไหมจากการ รู้สึกผิด อ๋อ ร้องไห้อี อ๋ ก อ แล้วเนี่ยแบบมื้อแรกไม่ใช่เหรอ มือแรกก็เบาๆ เบาๆ ไงยังไม่รู้สึกผิดที่ว่าทำไมถึงให้แบบพ่อเดินไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ ไม่ก็คือเขาแค่รู้สึกว่าทำไมเราอายที่มีเขาเป็นพ่อ อ่า แค่นั้น ณตอนนั้น นะตอนนั้น เฉยๆ แต่ตอนนี้ก็คือแบบยืดอกเป็นฝรั่งใช่ ทีนี้พอเป็นเด็กที่ค่อนข้างแบบถูกจับจ้อง เพราะว่าเหมือนแบบเราแบบแปลกแยกใช่ปะเรารู้สึกว่านอกจากแบบความเป็นฝรั่งคือเราแบบร้องเพลงหรือเราแบบทำอะไรที่มัน outstanding ออกมาไหมตั้งแต่เด็ก
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำอะไรที่มัน outstanding ขนาดนั้นก็คือแบบชอบร้องเพลง ชอบเล่นเปียโน ชอบอะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าแบบสิ่งนี้มันแบบว่า outstanding ขนาดนั้นเราแค่ชอบมากๆเฉยๆ ก็คือชอบแล้วก็ทำ ใช่แต่สิ่งที่รู้สึกว่า outstanding คือแบบที่บ้านทำให้รู้สึกว่ามันพิเศษด้วยคือการที่แบบว่า เธอพูดได้2 ภาษาตั้งแต่เด็กเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความแบบที่เรารู้สึกว่ามันคือความสามารถพิเศษก็3แหละแต่ตอนนั้นภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ยังเป็นแบบภาษาฝรั่งเศสกับไทยมากกว่า ครั้งแรกที่รู้สึกว่าเราชอบ เออ สิ่งเนี้ยชอบการร้องเพลงหรือว่าชอบดนตรี อืม มันคือแบบโมเมนต์ประมาณไหนจำได้ปะ ไม่จำไม่ได้เลย ก็คืออยู่ดีๆ มันเข้ามาใน คือมัน เส้นเลือด มันเป็นมาตั้งแต่แบบจำได้เลยอะก็คือชอบร้องเพลงชอบดูมิวสิควลชอบดูดิสนีย์ซิงอะลองชอบอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบทุกอย่างที่เป็นเพลงทั้งหมดเราเวลาคืออยากรู้ว่าชอบร้องเพลงแล้วร้องให้เพื่อนฟังไหม ไม่ ตอนเด็ก ร้องให้แม่ฟัง ร้องให้แม่ คือ ฟั อง ยู่ที่บ้านคือเปิดคอนเสิร์ตแบบปิดทีวี ให้พ่อแม่ดูเราจะทำโชว์ให้ดู คือโชว์ คือยั นี้ งไง มีการซ้อมไหมหรือว่าก็คือ มีซ้อมบางทีก็จะไปเอาเพื่อนบ้านแล้วก็น้องะไรงี้ย เพื่อนบ้านด้วย มาซ้อมเต้นกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโชว์เต้นมีโชว์ร้องเพลง แต่ว่าโชว์ให้พ่อแม่ดู คือฉันแค่อยากรู้ว่า มันจะต้องมีครั้งแรกที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเพิ่งรู้ว่าเราร้องเพลงเพราะอะนึกออกปะจากการที่มีคนบอกหรือว่าเรารู้ตัวเองละว่าเฮ้ยเราเสียงดีนี่โดยการแบบรู้เอง โมเมนต์ที่รู้สึกว่าเฮ้ยหรือเราร้องเพราะวะคือตอนแบบมัธยมต้นกลางๆปลายๆมั้งที่เริ่มมีคนคุย แล้วจีบกันผ่านโทรศัพท์แล้วร้องเพลงให้ฟังกันนึกออกปะแล้วเขาก็จะแบบอุ้ยร้องเพราะมากเลย หรือตอนนั้นเริ่มนึกออกปะ เริ่มรู้แล้ว มึงเขาก็ต้องชมมึงค่ะ กูก็คอยตามนะเมื่อกี้อ๋อรู้จากการ ใช่แต่ว่ามีสิ่งนี้ด้วยมีสิ่งนี้ด้วยที่เริ่มรู้สึกว่าหรือร้องเพลงเพราะคือเหมือนมันไม่ร้องเราประกวดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย ไปประกวดด้วย แล้วไปร้องด้วยแล้วก็ไม่ได้ที่1หรืออะไรอย่างนั้นแต่ว่าก็แบบก็เข้ารอบอยู่ก็ลึกอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับเหมือนตอนที่เริ่มเข้าวงการแบบถ่าย MV ตอนประมาณม.3 อ่ะเหมือนแบบในกองเขาก็เล่นไม่มีอะไรทำกันเขาก็เล่นต่อเพลงกัน แล้วก็มีพี่คนหนึ่งพูดว่าเป็นนักร้องได้เลยนะร้องแบบเนี้ยแล้วเราก็แบบหรออย่างเงี้ยในตอนนั้นคือเราไม่ได้คิดแบบนั้นแต่ถามว่าอยากเป็นนักร้องอยู่แล้วไหมอยาก เป็น เพราะว่าชอบอยู่แล้วแต่แค่ไม่ได้แบบไม่ได้ realize อะไรแบบนั้นที่คนข้างนอกพูดเข้ามาอะไรเงี้ย ซึ่งเมื่อกี้เธอพูดถึงเรื่องแฟน เออ รู้สึกตัวเองเป็นคนแบบ ทุ่มเทกับความรักตั้งแต่เด็กๆเลยไหม ใช่ เป็นคนโรแมนติกมาตั้งแต่เด็กเป็นคนแบบ เป็นคนอยากมีแฟนตั้งแต่เด็กๆ ใช่มันคือมัน คือ ฟัง อยู่ดีๆ มัน ก็ ฟัง รู้ ดู สึกว่าอยากมีความรักอยากมีแฟน มันฟังดูกลวงมากแต่มันพูดเลยว่ามันมาจากการที่ดูละครดูหนังดูอะไรอย่างนั้นเนกอะปะ เขามีคู่กัน มัน แบบ มันจะต้องมี ทำย่า พระเอกนางเอกแล้วเราก็อยากเป็นนางเอกเนกออกปะแล้วก็แบบยิ่งวัยประถมปลายมต้นอ่านแจ่มใส ถ้าเกิดว่าต้อง describe สเปคตอนนั้นนะกูเบียวมากอนิเมะสุดๆเนกออกปะกว่าการ์ตูนอะ เด็กจนถึงโตก็ยังตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่า ใช่ เป็นคนแบบให้ความรั ให้ ก ความ แบบ รัก สำ เต็ม คัญ ที่ใช่ให้ความ เพราะอย่าง สำคัญ ก้าวสุภัทรก็บอกว่าเธออะแต่งเพลงทุกเพลงคือต้องเกี่ยวกับแฟนทั้งหมด ก็ไม่ทั้งหมดพอเริ่มโตขึ้นมันมี ก็มันก็ สิ่ ต้องมี มันก็ สิ่ง เป็น อื่น ใช่ บ้าง แต่จุดเริ่มต้นอ่ะคือเป็นจากผู้ชายทั้งหมดเลย คือจาก ยมรับ จากเพลงแรก ใช่เพลงแรกยันเพลงแบบปัจจุบันก็ยังมีอยู่ ข้อดีจากการมีความรักนึกออกปะ พี่ ต้องเล่า แก ให้ฟังว่าจริง ๆ แบบรักแรกเลยนะในชีวิตนี้คือชอบผู้ชายคนหนึ่งในคลาสตอนป .2 ยันป .5 ปสองหุยมึงชอบนาน ชอบ มาก เล เลย ยนะ ชอบนานมากแล้วความเซอร์คือกูประกาศก้าวในห้องวิโอเลตวอเทียประกาศว่าฉันชอบผู้ชายคนนี้ ห้ามใครในห้องชอบแย่งฉัน แล้วมีคนชอบไหมมีคนยังไหม มี จริงเหรอแล้วเธอทำยังไง แล้วคือเป็นเพื่อนที่สนิทกันเองด้วย แล้วทำยังไง ก็เลยไม่เป็นไรแบ่งกันชอบ อ๋อก็เป็นเด็กๆโอเคก็โอเคนะ คำยืนการ เขาเรียกว่า แล้วเขาชอบมึงไหม เขาไม่ชอบเขารำคาญกูมากเลย เพราะว่ากูก็จะแบบเอาตัวไปนั่งกับเขาเนอะกับป้าแบบว่าแบบตอนนั้นได้กล้องถ่ายรูปมา แบบขอถ่ายรูปได้ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอุ้ยอย่าถ่ายรำคาญจะมายุ่งอะไรกับกูนักหนาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแสดงออกชัดเจนว่าเราชอบเธออย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะเป็นเด็กที่น่ารักนะ เพราะว่าจริงๆพอเธอบอกว่าแชร์ได้ถูกปะ แชร์ได้ ก็รู้สึกว่าเป็นการแชร์ตอนนี้ ก็แต่แชร์กับเพื่อนพอเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนปุ๊บไม่โอเค นี่ ทำไมมันมาแย่งกับเรา นี่คือฉันเห็นสัญญาณการรักเพื่อนตั้งแต่เด็กคือวิโอเลตเป็นคนที่รักเพื่อนมาก
เมื่อกี้เราพูดเรื่องแบบโซเชียลมีเดียต่างๆ เวลามีคน อ่าฮะ พูดถึงอะแล้วเธอมีเคยครั้งหนึ่งตอนเด็กๆ มีการแบบคลิปเต้นปล่อยออกมาแล้วโดนด่า Oh my god ใช่ ฉันอยากรู้ว่าตอนนั้นเธอแบบรู้สึกแล้วจัดการกับมันยังไง คือจริงๆ จุดเริ่มต้นนั้นอะมันคือถ่ายคลิปเล่นกับเพื่อนเลยเว้ยไม่มีอะไรเต้นๆ ตลก อืม ๆ แล้วตอนนั้นก็คือมันมีไฮไฟฟ์แล้วเราก็แบบเหมือนแต่งหน้าไฮไฟฟ์ใดๆ แล้วเราก็มันก็ตลกขำๆ มันก็เป็นคลิปลง เสร็จปุ๊บอะมันเหมือนแบบมันเริ่มมีคอมเมนต์ที่เนกาทีฟมันเหมือนแบบมันไวรัลไปโรงเรียนอื่นหรืออะไรไม่รู้อะแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเป็น YouTube ยุคแรกอะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยรู้สึกดีละลบทิ้งดีกว่า ตอนนั้นก็แค่นั้น ก็เลยลบ เสร็จปุ๊บมันดูดไปแล้ว ยุคนั้นเป็นยุคที่แบบส่งบลูทูธคลิปกันอะคลิปนั้นอะมันถูกดูดไปแล้วที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วมันถูกไปลงใหม่ ตั้งชื่อคลิปว่าเด็กมัน อ่อยใช่ จำได้ แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าในความเต้นที่เราใส่เราที่แบบเราอินโนเซนต์มากเลยอะกลายเป็นถูกเทิร์นให้กลายเป็นแบบคอมเมนต์คือแบบเธอแบบโดนแล้วกี่ดอกอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยคือมัน เป็นเนกาทีฟหมดเลย มันเนกาทีฟมากแล้วมันแบบมันดีเกรดดิ้งมากมันแบบในขณะที่เราแบบกูยังไม่เคยดูคลิปโป้เลยอะเนื้อออกปะงงมากว่าทำไมเขาถึงว่าเราแบบนั้นวะแต่ก็คือทำอะไรไม่ได้ แล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมแบบชื่อเสียงเราเสื่อมเสียไปหมดเลยไม่ได้ละวันหนึ่งฉันจะต้องดังแล้วจะมาแก้ข่าวแก้ตัวให้ดู นี่คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนั้น ไอ้เรื่องร้องเพลงอะเป็นระดับรอง แต่ไอ้เรื่องที่เราจะปล่อยข่าว นี่นี่มันเทิร์นดีนะ ใช่แต่คือค ที่ วาม ไม่เก็บให้โอกาส คือใช่แต่ว่าคือในตอนนั้น กูปวดหัวกับตัวเองมากเลยอะคือไม่แต่คือมันเป็นแบบมันคงเป็นวิธีคิดแบบเด็กๆแหละมั้งที่ว่าแบบคือจะแฮนด์ลสิ่งนี้ยังไง คือเราจะแก้ตัวแก้ข่าวนี้ยังไง เพราะว่าแบบโอเคคนรอบตัวเราไม่ได้อะไร มันก็ยังเด็กที่จะแฮนด์ลกับแบบ negative comment ในโลกนี้หรอกปะซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็ต้องแค่แบบ take it แล้ว move on มากๆอะเราก็แค่คิดทดไว้ในใจว่าเดี๋ยวคอยดูกู ใช้คำนี้เลยว่าเดี๋ยวคอยดูกูแสดงว่าด้วยอินเนอร์เนี่ย เธอต้องเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นกับมั่นใจในความสามารถของตัวเองประมาณหนึ่งอยู่แล้วปะ คิดว่ามัน คิดว่าเราจะไปถึงจุดหนึ่งได้ตั้งแต่ คิดว่า แรก คิดว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสายแบบเชื่อฝันตัวเอง มีความแบบอยากทำก็ทำกระโจนมีความแบบข้างหลังแบบเรามีแบบมีแบ็คเรามีครอบครัวเราที่แบบเธออยากทำอะไรทำเลย ทำสิ่งนี้ ลูกทำนี้สิ่งนี้ดีมากทำต่อไปพร้อมจะแบบสนับสนุนเต็มที่อะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราได้กล้าลองถูกลองผิด เรารู้สึกว่าณวันเนี้ย อืม เราถึงความฝันที่เราวางไว้หรือยัง ถึงนะถ้าเกิดย้อนกลับไปในตอนนั้นนะถึงเลย แต่ความเซอร์คือแบบมนุษย์มันไม่มีที่สิ้นสุดนิดนึงอะพอมันถึงปุ๊บมันก็ตั้ง ไปต่อ ฝันใหม่ละ ใช่ ใช่ แล้วมันก็แบบแล้วโมเมนต์ที่มันไม่ถึงฝันนั้นอะโอ๊ยทำไมฉันทำไม่ได้ แล้วในขณะที่เราบางทีเราก็จะชอบลืมว่าแบบมึงมาไกลมากแล้ว ใช่ ใช่มึงจะร้องไห้ จะร้องไห้ ก็ไม่ได้จะร้องก็ไม่อยากร้อง ไม่คือกูแค่อยากรู้ว่ามึงมีฝันแล้วมึงก็รู้สึกว่ามึงทำได้แล้ว อืม จุดหนึ่งแล้วมันก็จะมีฝันต่อไปเรื่อย ถูกต้อง ๆ แต่ณวันหนึ่งที่รู้สึกว่าเราไปยังไม่ถึงฝันอันต่อไปของเราอะ อืม ทำไมมึงถึงยังรู้สึกแบบ struggle กับสิ่งนั้นอยู่ รู้สึกว่าเป็นเพราะอะไร ส่วนหนึ่งคิดว่าเส้นทางของเราอะเราว่า struggle ของเราเมื่อเทียบกับคนอื่นอะไม่เยอะ อืม แล้วพอเราเจอ struggle อ่ะ เหมือนในวัยที่ช้ากว่าชาวบ้านนิดนึงอ่ะ handle กับมันยาก แต่ว่าก็ handle ได้โอเคนะ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยดี แต่ตอนนี้รู้สึกว่า handle ได้โอเค เรารู้สึกตัวเองเป็นคนแบบกดดันตัวเองปะ กดดันตัวเอง สุด เราทำได้ดีขึ้นไหม ๆ คิดว่าทำได้ดีขึ้น อืม สมมติมีคนเป็นแบบมึงอะมันมีวิธีการที่ช่วยป่ะสำหรับคนที่ชอบกดดันตัวเอง ก็ลองปล่อยให้มันพังดู ถ้าทำไม่ได้ก็ลองปล่อยให้พัง แล้วค่อยเริ่มใหม่ ก็คือทำให้เต็มที่แต่ว่าอะไรจะเกิดก็เกิดแล้วก็ค่อยยอมรับ ใช่ กับสิ่งนั้นที่เกิดขึ้น ใช่ ใช่ไหม คือแค่รู้สึกว่าแบบเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบมันดูจะพังแหละไม่พังแหละ แล้วเราพยายามโฮไว้ไม่ให้มันพัง มันเหนื่อยกว่าแบบปล่อยให้พังแล้วเริ่มใหม่กว่า คือมันแบบมันเหมือนการที่โฮสิ่งนั้นมันเหมือนมันต้องใช้ทุกอย่างทั้งร่างกายทั้งจิตใจที่จะแบบ ก็พังไปเลย ลองพังไว้เลยดีกว่า แล้วก็แบบไหนดูดิมันพังตรงไหนวะ แล้วตรงไหนมันจะได้แก้ไขได้ ดีกว่าที่จะแบบ พยายามโฮ อันนี้ ทุก ดีนะ อย่างโดยที่มันแบบฝืนอะมันรู้อยู่แล้วว่ามันแตกไปแล้วอะโฮไว้ยังไงมันก็ถล่มอะยังไงก็ปล่อยให้พังไปเลยดีกว่าบางที อยากรู้ตอนนี้ความฝัน ค่ะ คืออะไร ถ้าเป็นกับตัวเองเลยนะ อยากมี Impact Arena เป็นของตัวเองสักครั้งหนึ่งสาธุ สาธุ อยากเล่นคอนเสิร์ตที่ Impact อยากเล่น Arena นึกออกปะเราพูดออกไปในอวกาศเราพูดออกไปในแบบในโลกนี้เพื่อที่เดี๋ยวมันจะได้ manifest มาหาเรา จริง ๆ ภาพต้องชัดนิดนึง Impact นี่คือกี่วัน
บัตรขายหมดนี่ต้องพูดให้หมด บัตรขายหมด บัตรขายหมดเลย โซเอาภายใน ภายใน 1-2 ชั่วโมง โอเค กี่รอบพูดไปก่อนเราต้องมานิเฟส รอบเดียวพอ 1 รอบนะคะ 1-2 รอบ 1 ถึง 2 รอบเสร็จปุ๊บเนี่ยความฝันนี้เสร็จเดี๋ยววิเลตจะแต่งงานมีลูกละ ใช่จะท้องเลย นะ ขอให้ความฝันของวิเลตสมบูรณ์จ สำเร็ ริ จ ง ใช่ ก่อนจะไปเมนคอร์สคำถามสุดท้าย ค่ะ คืออยากให้ฝากถึงแบบคนที่โดนแบบโซเชียลทำร้ายมากๆ เพราะว่าเดี๋ยวปัจจุบันเนี้ยนึกออกปะโซเชียลมันก็สามารถทำร้ายคนได้เยอะอะฆ่าตัวตายหรือว่านั่นแหละเกิดการเสียชีวิตขึ้นอะอยากรู้ว่าถ้าสมมติมีเด็กที่กำลังสครัลเกิลกับสิ่งนี้ หรือคนที่เจอสิ่งนี้อยู่อะเธอจะบอกกับเขาว่าอะไร ลองหยุดเล่นแป๊บหนึ่ง แล้วมองไปที่คนรอบๆตัว เขาโอเคกับเราแค่ไหน ถ้าเขาโอเคนั่นคือคนที่คุณต้องอยู่ด้วย ไม่ใช่คนในโซเชียลมีเดียดีที่สุด โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เมนคอร์ส โอเคค่ะ มากันที่เมนคอร์สค่ะเวเลตบอเทียเอ้ยมึงนี่แม่งน่าแกล้งว่ะ พิธีกรหน้าเปลี่ยนมาก อ่ะโอเค กูอยากรู้ก่อนว่า จริง ๆ มึงเป็นคนมี attitude เกี่ยวกับความตายยังไงวะ กลัวไหมหรือแบบชิลหรือคิดเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน ไม่ค่อยคิดหลักๆกลัวตาย ไม่อยากตาย อยากอยู่ อยากเป็นอมตะ ถึงเท่าไหร่ อมตะ for ทำไมอันนี้พูดอันนี้แบบ seriously หรือ ไม่คือถ้าถามกูคือกูไม่เคยคิดว่ากูแบบ คือไม่คิดว่าจะต้องอายุเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ได้อยากตายเร็วอะคือเรารู้สึกว่าเราอยากเห็นอยากรู้ว่าแบบพอเวลามันเปลี่ยนไปโลกมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน อยากอยู่เห็นอะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีอีกหลายสกิลอีกหลายอย่างมากที่เราแบบไม่รู้อะแล้วถ้าเวลาเราเยอะขนาดนั้นอะเราจะได้เรียนรู้อีกเยอะมากๆเลยอะก็เลยยังไม่อยากรีบตายอะ แล้วเธอเป็นคนไม่กลัวการจากลาเหรอ เช่น สมมติว่าถ้าเธออยู่ไปเรื่อยๆเธอผู้คนเขาก็จะจากเธอไปอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าถึงจุดหนึ่งอ่ะมันก็รู้แหละมันรับรู้ว่ามันเป็นธรรมชาติของสิ่งที่จะเกิดขึ้น เธอไม่อยู่ก็เรื่องของเธอฉันอยากอยู่เนอะปะคือ โอเค ใครจะไปก็ไปกูจะอยู่บนโลกนี้ ใช่แล้วที่ โอเค สำคัญก็เราหาเพื่อนใหม่ก็ได้เนอะปะ สมมตินะเขาบอกคนละมันเกิดชาติใหม่คือเธอก็อยากจะเกิดไปหลายๆชาติไหมอันนี้อยากรู้ หลาย ๆ ชาติไม่แน่ใจเพราะมันเป็นคนละคนกัน อ๋อโอเค เข้าใจ คือ ปะ ฉันชอบ แต่ ชีวิตฉันตอนนี้ แต่ว่าถึงจุดหนึ่งถ้าเกิดร่างกายมันแก่มากแล้วมันเริ่มควบคุมไม่อยู่อาจจะเริ่มอยากตายละเริ่มแบบว่า โอเค โอ้ฉันไม่อยากแบบอยู่โดยที่แบบเหมือนถูกขังอยู่ในร่างกายที่ควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะสุขภาพแข็งแรงไปยาวๆทำอะไรได้อีกเยอะอย่างเงี้ย โอเค แสดงว่าเป็นคนมีความสุขกับชีวิต อ่ะ แต่ถ้าสมมติลองกระโจนลองจินตนาการ โอ ดู เคว่า ว่า ต้อง โอเค ตาย สมมติวันรุ่งขึ้น โอเค วันนี้คือวันที่เธอยังอยู่ โอเค ฉันถามเธอว่า เอ้ย ถ้าสมมติวันรุ่งขึ้นเธอจะต้องตุยแล้วเธอจะได้กินอาหารมื้อสุดท้าย นี่คืออาหารที่เธอเลือก นั่นก็คือ ราทาทุยกับสปาเกตตี้โบโลเนสต้องทำโดยพ่อของฉันเท่านั้น ทำไมต้องเมนูนี้เท่านั้น อร่อย แล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดถ้าปาเป็นคนทำแล้วต้องได้กินกับเขา ถามต่อเลย ไม่เดี๋ยวก่อนให้กูหายก่อน ถามต่อเลยฉันจะถามเธอต่อในเมื่อเธอกระโจนลงไปแล้ว ในวันหนึ่งที่เธอสมมติว่ามันเป็นการจากไปที่มันเลือกได้แหละ อ่าฮะ ว่าเราจะได้อยู่กับใครบ้างที่ไหนอะไรเงี้ย อือฮะ เธอคิดว่าเธอจะอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ ก็ที่บ้านทุกคน อือฮึ รวมถึงแฟนเรานั่งอยู่ด้วย โอเค แต่ถ้าเจอพวกมึงด้วยก็ดีนะไม่ติด เธอรู้สึกว่าในโต๊ะอาหารนั้นเธอลองคิดภาพ จริง ๆ แล้วมันมีอะไรที่เธอยังไม่ได้บอก แต่ไม่เคยพูดอะไรเงี้ยหรือจริงๆก็เป็นคน expressive คือถ้าถามนะก็คงจะบอกแบบบอกทีละคนว่าแบบแค่ยังไงรักยังไงแล้วดีใจขนาดไหนที่แบบชีวิตนี้มีคนเหล่านั้น แต่ว่ากูบอกเรื่อยๆอยู่ละใช่ แล้วถ้ามันไม่ใช่คนในโต๊ะเนี้ย อ่าฮะ เรารู้สึกว่าชีวิตเราติดค้างอะไรกับใครไหมณวันนี้ ไม่ได้รู้สึกติดค้างกับใครนะถ้าเท่าที่นึก รู้สึกไม่ได้ติดค้างกับใครโอเค ใช่ อยากรู้เรื่องนี้ว่า อันนี้ถาม เพราะว่ากูว่ามึงเป็นคนที่ emotion lead มากๆ ใช่จริง เป็นคน emotion lead เป็นคนที่แบบรับทุกอย่างเข้ามา แล้วกูว่ากูเคยอยู่ในจุดที่มึงแบบว่า อันนี้คือมึงเข้มแข็งขึ้นมามากละมึงคิดว่าอะไรที่ทำให้มึงค่อยๆดีขึ้นจากวันที่มึงรู้สึกว่า คือทุกคนอาจจะเห็นวีแบบเนี้ยแต่มันมีวันที่วีโบยติตัวเองวีบอกว่าตัวเองไม่เก่งมั่ง รู้สึกไม่มีคนรักมั่ง whatever ทุกวันนี้สิ่งเหล่านี้ยังเกิดขึ้นกับมึงบ้างไหม ไม่ขนาดนั้น โอเค ใช่ไม่ขนาดนั้น แต่ว่าก็แบบ
ถ้ามันแวบมาก็วางเฉยๆ ถ้าแบบมาก็วาง โอเค มันก็จะแวบมาในรูปแบบอื่นมันอาจจะไม่ใช่ประโยคเดิม แต่มันจะมีประโยคใหม่ มันก็จะพัฒนาหาวิธีแบบโบยตีตัวเองจนได้อะ เช่น แต่ สิ ว่า เช่น อย่างเช่นเรื่องเสียง โอเค สมมุติแบบว่ามันไม่คืนมาสักทีมันก็จะเป็นฟีลแบบเมื่อไหร่จะหายวะหรือเราต้องหยุดเป็นนักร้องแล้วหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยคือแบบมันก็จะมีแบบทางของมันอะซึ่งเราก็จะแบบหาวิธีโคฟอีกทีหนึ่งอยู่ดี ใช่ใช่ใช่ แล้วตอนนี้กับเรื่องเสียงมึงวางใจไปที่ยังไงบ้าง ก็รู้สึกเฮี้ยก็เฮี้ย ถ้ากูลองเฮี้ยก็ลองเฮี้ยแล้วก็แค่ต้องยอมรับแต่นะตอนนี้ก็คือยังสู้อยู่ยังจะเอาคืนให้ได้ตอนนี้ก็คือปิดเทอมไม่เดือนธันวานี้วิอะไรบอกเทียมไม่รับงานร้องเพลง ซึ่งจริงๆมันเป็นช่วงที่ ที่ ที่ เก่า โหดที่สุด เกิน ของ ใช่ ของนักของศิลปิน ซึ่งจริงๆแบบล่าสุดก็เจอแบบเดอะทอยเราก็บอกมันว่าไม่รับเดือนธันวามันก็แบบฮะช่วงนี้คือกอบโกยแบบเงินเนาะๆเลยนะอะไรเงี้ยเราก็บอกมันตรงๆว่าเงินเหล่านั้นอะหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเสียงหายอะ มันจบ กูจะหาเงินก้อนนั้นไม่ได้อีกเลย ก็เลยแบบขอเอาเสียงคืนดีกว่า โอเค ถ้าช่วงนี้นี่คือเรื่องที่ใหญ่ที่สุดของวีในตอนนี้เลยปะ ใช่ใช่ใช่ โอเค แล้วขออินโทรก่อนหน้านี้นิดหนึ่งว่าเราคิดว่าอะไรที่ทำให้เราค่อยๆเข้มแข็งขึ้นวะ กูชอบมึงเวอร์ชันนี้นะ รู้สึกว่ามึงดูผ่านชีวิตของ เย มึง อะ อะ มากเหนื่อยอะ มันมีหลายเวอร์ชันมากๆจนกลายมาเป็นคนเนี้ย คิดว่าอะไรแม่งเป็นคอสำคัญของการก้าวผ่านสิ่งเหล่านี้ ก็ข้อสำคัญของการก้าวผ่านสิ่งเหล่านี้กูว่ามันคือ ก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้นอะก็ต้องเปลี่ยนอะถ้าไม่อยากอยู่ในเวอร์ชันนั้น ก็ต้องยอมปล่อยให้ตัวเองพังแล้วเปลี่ยนแล้วบิวใหม่ มันเหมือนแบบต้องเริ่มใหม่เรื่อยๆตลอดอะแบบและเซว่าแบบความมั่นใจของเราที่สร้างมาแทบตายหูวันนี้เราแข็งแรงมาก แล้ววันหนึ่งมีอะไรมากระทบอะแล้วมันเริ่มกระทบเรื่อยๆจริงๆแล้วความมั่นใจนั้นแตกอะพอมันแตกปุ๊บมันก็ต้องสร้างใหม่ทุกอย่างมันก็ต้องสร้างใหม่เรื่อยๆก็เลยรู้สึกว่าแอสตัวตนเหมือนกันเราคิดว่าเวอร์ชันเนี้ยดีที่สุดละ แต่พอมันผ่านไปเรื่อยๆอะมันเจอสิ่งใหม่ๆอะมันเราไม่ได้เตรียมไว้เผื่อเจอสิ่งนี้นี่หว่า แล้วมันก็มาเบรกเราใหม่เราก็แค่ต้องพังตัวเองแล้วก็บิวใหม่เพื่อให้มีภูมิต้านทานของเรื่องที่จะมากระทบ อืม แบบเดิมอะไปเรื่อยๆ หรืออันใหม่ถ้ามาปุ๊บแล้วเราไม่รู้มันก็คงมีอะไรให้เบรกแล้วเริ่มใหม่เหมือนกัน แล้วมึงรู้สึกยังไงกับตัวมึงเองในตอนนี้ ในตอนนี้ใช่รู้สึกว่าอยู่ในช่วงแบบบิวใหม่ได้ค่อนข้างฐานดีฐานแน่น ใช่ โอเค เออ ชีวิตก่อนหน้านั้นบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ อ่าฮะ ที่อยากทำก็คือขึ้น Impact ถูกป่ะ อืม อันนั้นมันเป็นด้านการงาน อืม อยากรู้ว่ามันมีฝันแบบอื่นไหมที่ในชีวิตหนึ่งของเธอต้องทำมันให้ได้ รู้สึกว่าถ้าเป็นอัมมัสนะ รู้สึกถ้าเห็นภาพตัวเองตอนแก่ อยากเห็นภาพตัวเองตอนแก่ กินไวน์กับเพื่อน แล้วนั่งเมากันว่าแบบเราทำอะไรกันไปบ้างในวัยเด็กนั่นคือเป็นภาพที่รู้สึกเป็นภาพที่สวยมาก แปลกใจแล้วครอบครัวการมีครอบครัวเป็นอมัสของ Violet ไหม ก็รู้สึกว่าเป็นความฝันที่ใหญ่นะแบบอยากมีลูกพูดตรงๆว่าอยากมีลูกแต่ว่า ก็คงต้องยอมรับถ้าเกิดว่ามันแบบมีไม่ได้หรืออะไรเงี้ยคือเราก็ไม่รู้คือไม่มีใครรู้เนี่ยออกปะก็เลยคิดว่าถ้ามีเองไม่ได้กูก็ไปอดอปเพราะกูจะเป็นแม่ ณตอนเนี้ย แสดงว่านอกจากการเป็นศิลปิน เออ การที่จะเป็นแม่เป็นหนึ่งในความฝัน ใช่ ของมึง อยาก เพราะอะไรวะ กูไม่รู้เหมือนกันประหลาดมากเลยอะที่แบบรู้สึกว่าตั้งแต่ตอนเด็กอะเรารู้สึกว่าเราอยากมีครอบครัว เราอาจจะแบบครอบครัวเราอาจจะแบบให้ความรักเยอะมากแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันดีจังเลยอะแล้วครอบครัวเล็กๆเนี่ยที่ว่าดีอะพอไปรวมกับญาติที่ครอบครัวใหญ่แบบ40 50 60 คนอะอุ๊ยดีกว่าเดิมอีกสนุกมาก เออใช่แล้วมันก็เลยเหมือนแบบถ้าเรามีของเราเองมันน่าจะสนุกดีใช่ เท่ากับว่าถ้าเธอมีแฟน แล้วแฟนเธอไม่อยากมีลูก อ่าฮะ เธอเป็นคนที่แยกไหม เลิกเลย อ๋อโอเค เขาแสดงว่าคนนี้ไม่ใช่คนในอนาคตของเรา เท่ากับว่าถ้า Violet จะคบใคร ตั้งแต่แรกเรื่องนี้มันจะดูเป็นเรื่องที่ถูก bring up มาต้นๆไหมหรือก็สักพักหนึ่งก่อน ก็ไม่ได้มันคงมาเองตามธรรมชาติไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบต้นๆหรอก เพราะว่าท้ายที่สุดมันมีอะไรคอมพลีเคทกว่านั้นเยอะมันเรื่องลูกมันอาจจะไม่ใช่สิ่งแรกที่จะโผล่มาในการคุยมันก่อนอื่นคือกูกับมึงเข้ากันได้ไหมก่อน เข้าใจ ใช่ แต่ว่า ใช่ แต่ว่าถ้า once แต่ก็คือเขาให้เขารู้นะว่าแบบก็อนาคตเราคงอยากมีครอบครัว และเราณวัยเนี้ยเราเห็นตัวเราที่จะมีครอบครัว อืม ในระยะเวลาใกล้หรือไกลแค่ไหน ก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะใช่ ก็เป็นอะไรที่มีการพูดคุยกันบ้าง มีใช่ใช่ก็แบบก็ไม่ได้เด็กแล้ว เอาตรงๆก็ก็รอดูแต่ว่ามันมีความรู้สึกอยู่แบบบางอย่างที่รู้สึกว่าเหมือนยังทำอะไรไม่เสร็จอีกเยอะมาก แล้วนาฬิการ่างกายกำลังแบบ
เธอต้องแล้วนะเร็วๆนี้แล้วนะแต่มันมีอีกหลายอย่างที่ยังอยากทำอยู่แล้วมีความรู้สึกว่าอยากซื้อเวลาอีกสักแบบ ซึ่งไอ้หลาย 5 ๆ อย่าง ปี ที่อยากทำในที่เนี้ยคือเป็นโกล เป็น ของ เป็น ตัวเรา ของ เอง ตัวเราเองที่เป็นแบบเรื่องความฝันเรื่องแบบการงานหรืออะไรบางอย่างที่แบบ อ่ะแค่3อย่างอ่ะ อ่าฮะ มีอิมแพกอันนึงมันมีอย่างอื่นอีกไหม กูว่ามีอีกเยอะถ้าถามนะถ้ามันได้ปุ๊บมันก็จะมีต่อไปเรื่อยๆมันไม่อยากหยุดอะพอยคือมันยังไม่อยากหยุดอะ โอเค เออ มันยังไม่แลนดิ้ง มันยังไม่แลนดิ้งแล้วมันแบบขออีกได้ไหมแบบต่อเวลาอีกสัก5 ปีให้ฉันอะไรเงี้ยยาวกว่านี้อีกสักหน่อย แต่ว่าก็ it is what it is ก็รอดูว่าแบบร่างกายเราจะพาไปที่ไหน หรือแบบใครจะไปรู้วันพรุ่งนี้กูอาจจะเปิดที่เขาเป็นข่าวกันว่าวิโอเลตดูเหมือนท้องกูอาจจะท้องไม่รู้ตัวหรือเปล่าถามปะ ท้องไม่ แต่ รู้ตัว แต่จริงๆแล้วไม่ได้ท้องชุดเรียนนั้นกูไม่ได้ท้อง ไม่ได้ท้องนะคะ เออ ถามนิดนึงว่า อันนี้คบกับก้าวมากี่ปีละ 6 ปี เราเห็นคนคนนี้ อ่าฮะ ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตมากน้อยแค่ไหนหรือจริงๆเราก็ปัจจุบันไปเลย ก็ค่อนข้างเห็นไกลนะเห็นไกลมากๆ แล้วก็เคยคุยกันเรื่องนี้กับก้าวด้วย ว่า แล้วก็ถ้าว่าแบบถ้าเราอยู่ไปเรื่อยๆ แบบจนแก่จนอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันอ่ะ ใครตายก่อนกูบอกมึงตายก่อนเลย กูยังอยากอยู่ต่อ กูอยากอยู่ต่อ แล้วมันก็ถามว่าแบบแล้วเธอจะมีแฟนใหม่ไหมกูบอกกูมีอยู่แล้ว มึงเลิศว่ะมึงเลิศมึงคิดว่าอะไรที่ทำให้ เป็นคีย์สำคัญของการ คือฉันว่าคู่คุณนะคะ2 คนอ่ะ เออ มันมีความเป็นศิลปินทั้งคู่เนาะ อืม แล้วมันเคยจริงๆเราวีออกรายการพวกเราบ่อย เออ มันก็จะมีก้าวเขาบอกมึงคือแบบสเปคของชายไทยที่จะสามารถปล่อยให้แฟนไปใช้ชีวิตอะไรเงี้ยคิดว่าอะไรที่ทำให้อยู่กันมาได้จนถึง6 ปี คือบอกไปก่อนว่ามันน่าจะเป็นเรื่อง trust แล้วก็ความที่เราแบบให้เกียรติกันมาก ๆ ว่าแบบประมาณเนี้ยแล้วเรารู้ว่าอีกคนนึงโอเคแค่ไหนแล้วไม่โอเคอะไร แล้วมันก็เลยจะแบบหลบเลี่ยงสิ่งที่ไม่โอเคกันให้อะแบบเป็นการให้เกียรติกันอะแล้วก็ล่าสุดมีเรื่องหนึ่งกลับบ้านมากูเจอคลิปสีชมพู แบบกิฟต์อย่างเงี้ยไอ้ที่หนีบผมคอคลิปอะวางอยู่ที่โต๊ะแล้วนี่ก็แบบของใครวะไม่ใช่ของกูนี่หยิบขึ้นมาดู กูลุ้น ชื่อ ด้วยเลย แล้วมันมีชื่อของผู้หญิงคนนั้นด้วย แล้วกูก็แบบดีนะที่เป็นกูอะถ้าเป็นคู่อื่นเนี่ยก็คงโกรธละแล้วกูก็เลยแบบว่ากูก็เลยรอแกล้งมันเลยมันกลับมาปุ๊บกูรอแกล้งว่าของใคร มันก็แบบของใครวะ จบตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ใช่คือเอาจริงๆคือมันอะแบบเรารู้อยู่แล้วว่ามันแบบคือเรา trust มันมากเว้ยว่าแบบมันไม่คิดแน่ๆว่ามันจะนอกใจถ้าวันหนึ่งมันนอกใจจริงๆก็คือเลิกแหละ แต่ว่าแบบในตอนเนี้ยคือคิดไม่ออกเลยว่าแบบไม่มีทางที่จะเกิดสิ่งนั้นขึ้นอะแบบเราเชื่อเขามากว่าเขาจะแบบไม่นอกใจแน่นอนแล้วโมเมนต์ที่เห็นกิฟต์ของผู้หญิงคนอื่นอยู่ที่โต๊ะที่บ้านอะก็รู้เลยว่าหยิบติดมือมาชัวร์แบบมันคงไปยังไงไม่รู้อะแล้วคงหยิบมาด้วยอะสุดท้ายก็แบบของใครมันก็แบบของใครวะกับนี่ชื่อนี้แล้วก็หรออ๋อสไตลิสต์เขาแบบหยิบแบบเขาคงฝากสไตลิสต์แล้วสไตลิสต์ให้แบบให้มากึบเร็วๆแบบเนื้อออกบ้านคงนัวๆอะไรเงี้ยก็แบบอย่าลืมเอาไปคืนเขาล่ะ มันก็กลายเป็นเรื่องกลายเป็นเรื่อง ใช่ สนุก ใช่ กลายเป็นเรื่องตลก ใช่ ไป ใช่อ่ะแต่อยากรู้ว่าถ้าคบกันมานานขนาดนี้ วันหนึ่งในอนาคต ดันเกิดอะไรขึ้นเช่น นอกใจหรือ whatever เราเป็นคนให้อภัยได้ไหม ถ้าเป็นวันเนี้ยก็คงแบบตัดเลยอะ โอเค ใช่ก็คงแบบไม่เลยโอเค เมื่อก่อนอาจจะแบบ ตอนที่รักตัวเองไม่เป็นมันคงจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเธอดีแล้วชีวิตตอนนี้ดีอ่ะก่อนที่จะไปคอร์สสุดท้ายตะ นี่ กี้ คือเร็วมากนะโอเคกูนึกว่าจะโหดกว่านี้เบนคอร์ส ไม่ชิลค่ะ โอเค อยากรู้ว่าตะกี้พูดคำว่ายังรักตัวเองไม่เป็นณวันนี้แล้วกันเคยเป็นคนฟูลฟิลความรักตัวเองของเธอยังไงบ้าง สมมติเลยเซว่าทำอะไรให้ตัวเองอ่ะอันนั้นใครๆก็ทำอยู่แล้วแบบอย่างเช่นแบบอยากกินอะไรอร่อยกินอยากไปเที่ยวนะมันคือธรรมดามากแต่เรารู้สึกว่าไอการรักตัวเองอ่ะมันคือโมเมนต์ของการที่เมื่อเจอสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นอ่ะเราจะเลือกตัวเองไหมเหมือนแบบในโมเมนต์บางเหตุการณ์อ่ะเราจะยอมเลือกตัวเองก่อนบ้างไหมอะไรเงี้ยแล้วกูเลือกตัวเอง มึงแม่งอิโมชันอลโคตรเยอะชี่กูนั่งอนาลัยแม่งอยู่ เวลาอิโมชันอลเยอะขนาดเนี้ยอ่ะเอาพีคสมมติเวลาเป็นประจำเดือน เป็น เวลาเป็นฮอร์โมนจัดการตัวเองยังไงวะ อุ้ยจัดการยาก ก็กูยังจัดการตัวเองไม่ได้เลยบางทีอะแต่ถ้าถามอะคือรู้สึกว่าเวลาเป็นอะก็มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ คือกูพร้อมจะร้องไห้กับหลายเรื่องมากหาที่จอดไม่ได้กูร้องไห้ตอนนั้นไปดูคอนเสิร์ตหนึ่งแล้วเผลอหยิบกล้องวิดีโอแบบอันเล็กๆอะติดไปด้วยในกระเป๋าเขาบอกให้เอาไปเก็บนี่ก็เลยแบบหนูไม่ออกมาแน่นอนคือไม่อยากเดินกลับไปแล้ว อ๋อเข้าใจ สุดท้ายแฟนเอาไปเก็บให้แต่เดินเข้าไปด้วยความแบบ
ร้องไห้อะแบบทำไมต้องมาเจออะไรอย่างงี้คือแบบ นึกออกปะ ก็คือปล่อยมันไปปล่อยให้มันรู้สึก คือปล่อยให้มันรู้สึกแล้ววันนั้นคือสงสารคนหนึ่งมากที่เขาทักเรา ยืนซื้อข้าวกันแบบต่อคิวที่ Impact Arena กูจำได้ แล้วเขาก็อุ้ยคุณวีแล้วหน้ากูเปียกน้ำตาอยู่อย่างเงี้ย หน้ากูเปียกน้ำตามากแล้วก็เขาก็ว่าค่ะร้องไห้อยู่ค่ะ โคตรมึงเลย คือเขาคงมองว่าแบบกูแปลก ไม่ต้องมี าก ไม่เขาฉันว่ากลัวถ้าเป็นกูจะไปเมาส์ถ้าคงมีเรื่องกับก้าวอะเลยอย่างเงี้ยแน่ ไม่แล้วสุดท้ายก้าวก็เดินกลับมา แล้วก็แบบ เหมือนแบบรู้ว่าแบบคนคงคิดว่า มันจะเป็นแบบนี้ ตีกับกูแน่เลย แต่ว่ามันก็ปล่อยมันไปไม่เป็นไรนะเธอกินข้าวนะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะก็คือเป็นฟิลนั้น ซึ่งก็ตลกดีคือหลักๆแล้วรู้สึกว่าในการจัดการตัวเองอ่ะ อืม ก็คือปล่อยให้รู้สึกแหละเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็หาย แต่คนที่จะมาจัดการเราอ่ะ คือไม่ต้องแตะเยอะ ค่อยๆ คือปล่อยให้มันจัดการตัวเอง ใช่หรือบางทีอาจจะแบบเล่นตลกให้ดูแป๊บเดียวหาย คิดภาพพี่ก้าวเล่นออกเลย คือแต่อันนี้เป็นสิ่งที่แบบเป็นสิ่งที่ประทับใจมากคือก้าวจะเป็นคนที่ handle กูได้ดีมาก ใช่ ในโมเมนต์ที่มันแบบเหมือนกำลังจะโกรธมันหรืออะไรก็ตามมันจะมี หายอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีแบบ เล่น ขบวน หกฉาก ท่า เยอะ ไรก็ไม่ ไอ้ก้าว รู้อ่ะใช่ สุดท้าย ค่ะ ถ้าเราบอกอะไรบางอย่างกับตัวเราในวัยเด็กได้ อือฮึ เด็กในวัยไหนก็ได้นะของตัวเองอะ อือฮึ อยากบอกเขาว่าอะไร trust your gut ใช่ โอเค ค่ะ ชัดเจน เจอกันที่คอร์สสุดท้ายค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซสชั่นสุดท้ายค่ะคุณวี ค่ะนี่ด่านบอสปะ ไม่บอกสิเนาะ ด่านบอสต้องเล่าให้ฟังว่า ไม่มีสคริปต์ด้วยเพราะ คน ว่า ที่ เป็น ดึงน้ำตาวิโอเลตวอเทียออกมาได้มากที่สุดเวลาคุยด้วยคือ มึงว่ามันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่ากูจี้มึงเหรอหรือเป็นเพราะอะไร กลัวเป็นไปได้ เคยรู้สึกกลัวไหมแบบรู้สึกว่าแบบไม่อยากคุยกับไอ้เฮียนี่เลย มีก็ตอนนั้นที่แบบว่ามึงไม่ต้องถามกูไม่ใช่มีอยู่ช่วงหนึงกูแบบกูไม่อยากร้องไห้มึงไม่ต้องคุยกับกูมึงไม่ต้องถามกู ถามอันนี้ก่อนเริ่มอันสุดท้ายคือ อยากให้มึงเล่าถึงช่วงเวลาที่มึงรู้สึกว่าแบบมึงเคยโทรหากูแล้วแบบมึงรู้สึกเหมือนมึงแบบจะแตกสลายหรือรู้สึกว่าแบบไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ยกูไม่รู้ว่าแบบเป็นช่วงเวลาที่ hardest time หรือเปล่าแต่อยากรู้ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นแล้วผ่านมายังไง คือรู้สึกว่าน่าจะแบบเป็นใกล้เคียงคำว่าซึมเศร้าที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยู่วันหนึ่งก็รู้สึกว่าแบบ อยากให้หายไปแล้วแบบไม่ได้เบอร์ว่าแบบจะฆ่าตัวตายหรืออะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าแบบแค่รู้สึกว่าแบบไม่อยากทำอะไรแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ปกติแล้วเพราะปกติกูอยากเป็นอมตะ เข้าใจ เพราะฉะนั้นแปลว่า something is wrong with me ก็เลยรู้สึกว่าแบบเราต้อง reach out some ways แล้วในโมเมนต์นั้นอ่ะมันก็รู้สึกมืดแปดด้านจริงๆว่าแบบไม่รู้จะโทรหาใคร แล้วก็รู้สึกว่าแบบในการไม่รู้จะโทรหาใครอ่ะสุ่มไปแล้วกัน ใช่แล้วก็คือแบบสุ่มไปที่นัตตี้ก่อนคนแรกโทรไปหานัตตี้แล้วมันก็รับโทรศัพท์แล้วก็เลยบอกมันว่าแบบรู้สึกอะไรอยู่เราก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วบางทีอ่ะแค่ยอม reach ออกไปแม้ว่ามันจะดูเหมือนแบบมืดอะแค่ reach ออกไปก็เจอ ณเวลานั้นอะ อือฮะ สิ่งที่มึงต้องการที่สุดจากคนที่มึงเชื่อใจหรือคนที่มึงรักหรือคนที่มึง reach that hand ไปหาอะคืออะไรโมเมนต์นั้นจริงๆต้องการอะไรที่สุด ต้องการใครสักคนข้างๆ แค่อยู่ตรงนั้น ใช่ แต่ในโมเมนต์นั้นมันรู้สึกเหมือนแบบ ฉันไม่มีใครเลย ไม่มีใครอยู่กับฉันเลย ฉันไม่รู้ฉันจะแบบยื่นมือไปทางไหน ฉันไม่รู้ฉันไม่กล้าไปรบกวนใคร ฉันไม่กล้าเอาก้อนมวลดำๆนี้ไปใส่กับใครเลยแบบ ไม่มีใครอยากรับสิ่งนี้หรอกไม่มีใครชอบฉันหรอกไม่มีใครอยากแบบอยู่ใกล้ฉันหรอกอะในโมเมนต์นั้นมันคือความรู้สึกนั้นเว้ยแต่ในเวลาเดียวกันก็แบบเพื่อเซฟตัวเองอะกูอยากเป็นอมตะมันต้องทำอะไรสักอย่างก็เลยรู้สึกว่าก็ลองดูแบบลองมั่วไปสักทีนึง บอกว่ารู้สึกอะไรอยู่ช่วยหน่อย แล้วคนนั้นก็ช่วยก็คือมึงในตอนนั้น ซึ่งเขาแค่อยู่ตรงนั้นไม่ได้ต้องการกำลังใจอะไรที่มันมากมายโดยแค่อยู่ ใช่ ข้างๆ แค่อยู่ มึ ตรงนั้นใช่แค่รู้สึกว่าไม่ตัวคนเดียว ใช่ ทีนี้กูให้มึงดีไซน์งานศพมึงละอะดีไซน์เลย Violet Voltaire ถ้าสมมติว่าจะแบบว่าเขียนหมุดเอาไว้ว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าฉันตายเธอจะบอกเพื่อนเธอว่าต้องจัดงานศพฉันแบบนี้นะจะจัดแบบไหน ข้ามถามการตายแบบไหน เป็น ตายสวยใช่ไหม เป็นแบบ โอเค แค่แบบตื่นจะรู้ว่าคืนนี้หลับไปจะไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกแล้ว ไม่อยากตายแบบนั้นเลยอ่ะ มึงอยากตายแบบไหนอะให้กูให้มึงเลือกเลยมึงจะตายแบบไหนถ้าเลือกวิธีตายได้อะ กูไม่อยากตาย มึงเข้าใจธรรมชาติมนุษย์ไหมเนี่ยฮะมันไม่ตาย
สมมติเอางี้คนเรามันต้องตายอยู่แล้วด้วย อ่ะ ธรรมชาติ โอเค มนุษย์ ถ้ามันจะต้องตายจริงๆอะคิดว่าวิธีตายแบบไหนที่รู้สึกว่า comfortable ที่สุดอะ โอ้ตายบนเตียงแหละ ก็คือนอนหลับ ก็นอนหลับ ถูก ไป ห ไม่ต้องรู้อะไรเท่าไหร่อ่ะดีไซน์ งานเราจะเป็นแบบไหน ถ้าเลือกได้นะ งานแต่งงานตายงานศพงานศพ แต่งก็ได้ งานศพไปเพราะแค่กำลังคิดอยู่ว่า ในใจคือ ถ้าตายอ่ะ ขอเป็นผีด้วยได้ปะอยากเห็นอยากร่วมด้วยอ่ะ อยากมาเล่าด้วยเนาะ อยากมาร่วมด้วย งานศพก็คงรู้สึกว่าแบบ ก็คงสิ่งที่อยากเห็นคงเป็นแบบ อยากเห็นสปีชไม่อยากเห็นคนแบบ มานั่งเศร้าขนาดนั้น แล้วก็อยากให้แบบว่า อยากเห็นคนทำสไลด์รูปที่ค่อนข้างครีเอทีฟ โจทย์ใหญ่ปะต้องครีเอทีฟให้กู คิดให้หน่อย เป็นสตอรี่หรืออะไรก็ได้ แล้วก็แค่รู้สึกว่าแบบ แค่คนที่เราแคร์เขามาแบบรำลึกถึงเราแล้วมาบอกเราก็โอเคเออ มีเพลงอะไรไหมเพลงที่มึงอยากให้พวกกูเปิดสมมติ เพลงอ๋อไม่เคยคิดว่า หรือเพลงของมึงอะไรอย่างเงี้ยเพลงที่มึงภูมิใจที่สุด มีป่ะ อ่าฮะ เพลงของมึงที่มึงรู้สึกว่านี่คือแบบ best song one of your best song ที่มึงจะเลือก นึกไม่ออก คือชอบหลายเพลง แต่ว่าแค่รู้สึกว่าพอเป็นงานศพแล้วแบบ ไม่รู้ว่าต้องเป็นเพลงไหนเหมือนกัน แต่ว่าแค่แบบช่วงนี้เล่น TikTok ใช่ปะแล้วเจอ แย่จังหรอ แย่จังไม่แค่รู้สึกว่าแบบ อยากแบบ น่าจะอยากถ่ายแบบวิดีโอตัวเองแบบแคปซูล ไว้สักทีหนึ่งแล้วได้บอกอะไรแบบทุกคนหรือเปิดเสียงประมาณว่าแบบ สมมติเลเซว่าแบบนอนอยู่ในโรงอย่างเงี้ย ช่วยด้วยพากูออกไปที กูไม่อยากตายเอาบอกไป ใช่อะไรอย่างเงี้ยคงแบบสร้างเสียงหัวเราะก่อนไปแล้วแบบสร้างความสุขให้คนได้ก่อนไป ก็เห็นติ๊กต็อกมุกนี้ตลกดีหรืออะไรเงี้ยหรือแบบอาจจะแบบฝากเพื่อนแต่งตัวเป็นอะไรที่มันแบบว่า ไม่รู้ว่าแต่งตัวเป็นเทวดามาหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่รู้ ให้มา กูเป็นนางฟ้าเทวดาป่ะ คือแค่รู้สึกว่าแบบอยากให้มันมีรอยยิ้มที่นั่นคือที่ผ่านมารู้สึกว่าทำอะไรไปเยอะมาก แต่มันก็คงมีอะไรให้เสียดายอยู่เพราะรู้สึกว่ายังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้ทำหลายอย่างที่ยังไม่ได้ achieve หลายที่ที่ยังไม่ได้ไป ก็เลยรู้สึกว่าแบบยังไม่อยากตายอ่ะแบบมันมีอะไรให้ทำเยอะมากแล้วถ้าสุดท้ายทำสิ่งเหล่านั้นเสร็จปุ๊บกูก็หาเรื่อง เสียดายอันใหม่อยู่ อันใหม่อยู่ดีใช่แล้วมีอะไรที่ grateful ที่สุดในชีวิตนี้ไหม ความรักไม่ใช่ความรักในแฟนด้วยนะความรัก in general ความรักที่แบบครอบครัวเพื่อนแฟนรวมถึงแบบแฟนคลับที่เขาแบบมีให้เรา ก็รู้สึกว่าแบบ grateful มากที่แบบได้รับความรักเยอะมากๆจริง ๆ แล้วเหมือนแบบโลภนิดนึง แต่ว่าได้รับเยอะมากๆเลยอะ มึงอยากให้โลกใบนี้จำมึงแบบไหน ก็อยากให้เขาจำว่าเราเป็นคน kind คนหนึ่งคนที่สามารถ inspire คนได้ แล้วก็เป็นคนที่แบบ มันเป็นมนุษย์ที่ดีคนหนึ่ง ขอหนึ่งประโยคทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ กูไม่มีวันตาย กูไม่ตายจริงๆ เพราะว่ากูมีสิ่งที่จะ live on forever it's my music เว้ย เพลงกูอยู่ในสตรีมมิ่งแล้ว เพลงกูมีไวนิลเพลงกูมีอะไรเงี้ย สุดท้ายถึงแม้ตัวกูตายไป เพลงของกูก็จะยังอยู่ แล้วมันก็จะทำให้กูมีชีวิตอยู่ต่อ ผ่านเพลงเหล่านั้น กูไม่มีวันตาย อนุสรณ์สถานนั้น เปิดเพลงมึงวนได้หนึ่งแค่เพลงเดียว เพลงอะไรที่เป็นมึงมากที่สุด คือคิดไม่ออกเลยอ่ะ เพราะมันมีหลายเพลงมากเลยจนแบบไม่กล้า ไม่กล้าเลือกเพลงไหน ไม่กล้าเลือกเพลงไหนเพลงหนึ่งรู้สึกว่าแบบรักพี่เสียดายน้องไปหมดเลยอ่ะ ก็เปิดเพลงกูทุกเพลงวนไป เปิดทั้งอัลบั้มเลยเนาะ เปิดทุกอัลบั้ม ได้เลยเดี๋ยวเปิดให้นะ ใช่ แล้วก็รอยัลตี้นั้นก็จะถูกส่งผ่านไปให้ลูกกู สมมติอันนี้คำถามแบบลิขสิทธิ์เพลงมึง จะถูกนำเงินก้อนเนี้ยไปใช้กับอะไรก็ได้ เมื่อมึงไปแล้วมึงจะใช้เงินก้อนนี้กับอะไร กูให้ตระกูลกูอยู่แล้วค่ะ กูให้ที่ลูกกูค่ะ ลูกกูก็ inherit สิ่งนี้ไปค่ะ เพื่อนไม่ได้บ้างเลยเหรอคะ นั่นน่ะสิ เพื่อนรวยมากเลยเพื่อนจะมาเอาอะไรจากกู กูแค่อยากรู้ว่าสมมติว่าต้องแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญแล้วกัน มึงจะ อ่ามึ มึงเป็นคนที่จะทำบุญกับอะไร อ่ะจะทำบุญกับเด็กและการศึกษา เพราะ เพราะรู้สึกว่าแบบอนาคตมันอยู่แบบใครๆก็รู้ว่าเด็กคืออนาคตของชาติ แล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะทำอะไรให้โลกนี้มันดีขึ้นอ่ะ มันไปเริ่มจากจุดเริ่มต้นก็คือเด็กและการศึกษาดีกว่า สมมุติว่าถ้ามีลาเมสเซจจะพูดกับคนคนหนึ่งได้ มีใครที่อยากจะพูดด้วยเป็นพิเศษปะ
เราจะบอกก้าวว่า อย่ามีแฟนใหม่นะ มึงมีได้แต่มันไม่ได้มี บอกแล้วอีเนี่ยปู่โสมเข้าซับ เอาจริงจังนะ หนึ่งคนที่แบบมันเลือกได้แค่คนเดียวที่จะโทรศัพท์ได้เนี่ย โทรหาการวอเทีย โอ้ my god โทรว่าอะไร หายใจลึกๆเขาคงบอกว่า ใช้ชีวิตให้ดีแล้วก็ฝากด้วย นี่คือสิ่งที่มึงอยากจะบอกคนสักคนหนึ่ง แต่จริงๆแล้ว ฮะ ก็มีคนที่อยากจะพูดกับมึงเหมือนกันพร้อมหรือยังล่ะที่จะฟังเมสเซจนั้นจากเขา ก็เวียเลตใช่ไหม ถ้าจะให้พูดอะไรเหรอ ก็อยากบอกว่า ฉันรู้สึกมีบุญที่ได้มีเธอมาเป็นลูก เราคงทำบุญด้วยกันมาถึงได้มาเป็นแม่ลูกกัน ชาติต่อไปก็เป็นแม่ลูกกันอีกได้ไหม ได้เลย ไอ้ใครเนี่ยเยี่ยเสียงค่ะเอาการเหรอ จบแล้วควรแม่ ค่ะ ก็รู้สึกว่าไม่ใช่สิ่งใหม่ๆ เป็นสิ่งที่พูดกันอยู่แล้ว อ๋อแม่พูดแบบนี้อยู่แล้วใช่ ใช่ ไหม ใช่ แต่ว่ามันยังไม่จบหรอกนะ ฮะ เนี่ยคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตมึง แต่มีคนที่อยากจะพูดกับมึงอีก3 คน และนั่นก็คือ พวกมึงเอง กูว่าละพวกมึงเอง มึงพูด ถ้า ตรง พรุ่ง นี้ นี้ สิ วิโอเลตตายเราจะบอกอะไรมัน ไม่กูชอบพอมันเป็นตายดูเอ็กซ์ตรีม คือบอก ไม่ ก่อน ปก ที่ ติ มัน เราจะพูดเขาถ้าไม่อยู่แล้ว บอ อะไร กก่อน เงี้ ที่ ย มันจะตายใช่ปะ สมมุติว่าพรุ่งนี้มันจะริวกลายเป็น กูก็จะบอกว่า มาแล้ว โอเคอันนี้คือเราใช้ความเชื่อเนาะ คือกูก็จะบอกมันว่า กูก็รักมัน นี่บอกมันไม่ได้ แต่ว่าก็รักมันมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นชีวิตที่มันอะทำคุ้มค่าเต็มที่ถึงว่ามันจะรู้สึกว่ามันยังแบบดีไม่พอในบางครั้งแต่กูรู้สึกว่ามาถึงจุดนี้ได้มึงแบบเก่งมาก แล้วก็เราก็ไม่ต้องเสียดายอะไรเลย ไม่อยากให้มึงเสียดายหรือว่าอะไรทั้งนั้นเพราะว่าสิ่งที่มึงทำคือมันเป็นแบบดีที่สุดแบบเบสเวอร์ชันของมึงที่กูเห็นแล้วรู้สึกว่ามึงเป็นคนแบบคนที่ มีค่าสำหรับโลกนี้แล้วก็สำหรับพวกเราด้วย แล้วกูคงคิดถึงมึงมากๆอ่ะเพื่อนๆพูดสิ มึงเป็นคนเก่ง แบบเก่งจริงๆ แล้วก็เป็นคนที่สู้มาก ถ้ามึงไม่อยู่กูว่าคำเดียวกับดีกูไม่ได้อยากให้มึงเสียดายอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วมึงเป็นมนุษย์ที่เกิดมาแล้วทำชีวิตของตัวเองได้อย่างเต็มที่และมีประโยชน์กับคนอื่นแค่อยากให้มึงมีความสุขในทุกวันถึงแม้ว่ามันจะมีบางวันที่มึงรู้สึกว่าแบบทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เฮี้ยทำไมกูถูกสั่งอะไรเงี้ยพี่ก็อยากบอกว่าแบบ ก็เป็นแบบนั้นแหละไอ้เฮี้ยก็ดูเป็นมึงดีแล้วก็พวกกูอยู่กันมาในเบอร์ที่รู้สึกว่าไม่ว่ามึงจะเป็นเฮี้ยอะไรกูก็ยังรักมึงนั่นแหละก็อยากให้มึงตายไม่ตายหรอกจบ อันนี้เป็นเรื่อง อันนี้คื ส อกระโจนแต่ว่า เป็นเรื่องสมมุติ มึงยังไม่ตายวีอาทิตย์ตี สมมุติเนี่ยใครตายก่อนนี่ ใช่ไหม ใครพูดแบบนั้น กูว่าก็agreeกับสิ่งที่ก็อดีมพูดแล้วก็ตามนั้นแต่ว่าสิ่งที่กูอยากเพิ่มเติมก็คือ กูอยากบอกว่ากูอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะขอบคุณพระเจ้าอ่ะที่แบบส่งพวกเรามาเป็นเพื่อนกันกูว่าแบบ กูว่ามันไม่ได้หาง่ายๆว่ะจริงๆแบบเพื่อนที่แบบ เพื่อนที่ไม่ embrace กันทุกอย่างจริงแบบไอ้เหี้ยมันมีส่วนที่เราคือเราไม่รู้จักกันมาถึงส่วนแบบถึงจุดที่แบบกูมีอะไรที่กูไม่ชอบในตัวมึงแต่กูแบบรับได้อะไอ้เหี้ยมันคือคำว่าแบบมันไม่เป็นไรเพราะมึงเป็นแบบนี้แล้วกูก็ embrace มันไปแล้วแบบต่อให้มันจะมีอะไรกูก็รู้ว่าแบบสุดท้ายแล้วทุกอย่างที่มึงเป็นสุดท้ายมึงเป็นคนดีมึงรักกูรักมึงนี่คือแบบไม่หายากมากจริงๆแล้วกูก็ขอบคุณที่เกิดมาครั้งหนึ่งได้เจอกันได้เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนรักกันอะเป็นเพื่อนสนิทกันแบบไอ้เหี้ยกูแบบมันแบบดีที่สุดในชีวิตที่เราจะขอได้แล้วเพราะฉะนั้นก็ชาติหน้าเจอกันใหม่มึง ชาติหน้าเราจะเลิศกว่านี้ แล้วกู อีก จะเจอกูแล้วกูจะไม่เกิดแล้ว เกิดแล้ว กูเชื่อว่า ก็สมมติว่าชาติหน้ามีจริงอะก็
เกิดมาเป็นเพื่อนกันอีกนึง แล้วกูเชื่อว่าชาตินี้เราจะอยู่ด้วยกันไปจนถึงวันสุดท้ายของทุกคน จริง มีลูกด้วยนะคะหนูจะอุ้มหลานค่ะ คนแรก Welcome to the kid กูพูดเลยนะ พอเรานั่งคิดว่าแบบ ใครต้องตายก่อนอ่ะ กูตายคนสุดท้าย กูจอง กูจอง ยังใจอยากตายแล้วให้พูดอะไรถึงเฟรนด์ไฟหน่อย เฟรนด์ สำ ไฟ หรับเพื่อนพวกเรา7 คน คือถ้าถามกูนะ กูรู้สึกว่า ขอใช้คำแม่ละกัน ว่าแบบที่แม่บอกว่ารู้สึกเกิดมาแล้วแบบมีบุญที่ได้แบบกูเป็นลูก กูรู้สึกกูเกิดมามีบุญที่ได้พวกมึงทุกคนเป็นเพื่อน ที่แบบรู้สึกว่า แบบรู้สึกว่าชีวิตนี้มันดีขนาดเนี้ยเพราะมีคนเหล่านี้อยู่ในชีวิต แล้วก็ขอบคุณมากๆที่แบบรักกูในวันที่กูไม่น่ารักอะ แล้วกูรู้มันมีวันนั้นบ่อยมาก เพราะกูเอาแต่ใจสุดๆแต่ว่า ขอบคุณที่รักกูในแบบที่กูเป็นจริงๆแล้วกูก็รู้สึกว่ากูก็รักพวกมึงทุกคนในแบบที่พวกมึงเป็นจริง ๆ แล้วกูแบบ รู้สึกว่าชีวิตนี้มันสนุกขนาดนี้ชีวิตมันดีขนาดเนี้ยเพราะเราได้เป็นเพื่อนกันเราอยู่ข้างๆกันแล้วกูไปเจอคำหนึ่งมา แล้วกูรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ตรงกันมากๆกับพวกเราอาจจะฟังดูเฮี้ยนิดนึงแต่ว่า เขาบอกว่าเพื่อนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราอะคือเพื่อนไม่มีประโยชน์ แต่คือ พวกเราไม่มีประโยชน์ต่อกันหรอมึง ไม่แต่คือนึกออกปะคือกูแค่รู้สึกว่าประโยชน์ที่เรามีต่อกันจริงๆโอเคเรื่องงานคือมันแตกกันน้อยมากนึกออกปะพวกมึงอาจจะทำงานด้วยกันเยอะแต่กูไม่ได้ทำงานกับพวกมึงเยอะแล้วกูรู้สึกว่านี่คือมันเลยยังเป็นสิ่งที่มีค่ากับกูมากๆเพราะว่าสิ่งที่เรามีต่อกันคือความรักและความจริงใจมากๆแล้วมันก็แบบมันคือแบบเราแค่สมองไหลด้วยกัน เราแค่สนุกด้วยกันใช้ชีวิตเป็นเพื่อนกัน แล้วก็วันที่ไม่ดีของใครเราก็แค่ไปเล่นตลกให้ดูหรืออยู่ข้างๆเขาอย่างเงี้ยแล้วกูรู้สึกว่ากูโชคดีมากๆที่มีพวกมึงทุกคนอยู่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ กูอยากให้มึงเลือกสมมติว่าพรุ่งนี้มึงจะไม่อยู่ใช่ไหม มึงจะสามารถไปทำกิจกรรม1 อย่างได้กับ กับแต่ละ เพื่อน คน แต่ละคน โอเค แต่ละคนจะไปทำอะไร ดีมบอสสอบกูจะไปดิสนีย์กับพวกมึง เฮ้ยกูไม่ได้อยู่ในกลุ่มดิสนีย์อ่ะเนี่ย ไม่มึงไม่ได้อยู่กับดิสนีย์ ไม่เห็นดูอยู่กลุ่มนี้เลย กูชอบดิสนีย์มากโอเค โอเคกับพี่แอมมี่กูอยากไปกินอะไรที่แบบอร่อยมากๆเพราะพี่แอมมี่ดูจะจอยสิ่งนี้มากๆกับมึงและน้ำหอมกูอยากไปช้อปปิ้ง ใช้เงินถ้าในเมื่อกูจะตายแล้วเงินที่เหลือของกูมีถลุงเยอะละเราจะไปช้อปปิ้งกัน ได้ เราจะไปที่ไหน กูอยากรู้ว่าเราจะไปช้อปปิ้งที่ไหน เจไหม เมืองนอกเมืองนอก เราจะไป เท่านั้น เมื เมือ อง ง น น อ อก กได้ เมืองนอก ซื้อไปก็ไม่ได้ใช้นะมึง ส่วนกับก้อยกูว่ากูน่าจะแบบอีเฮียนี่อ่อมไม่อยากทำอะไรอยู่ละ กูว่าคงแบบนั่งอยู่บ้านเฉยๆกินข้าวเซนๆกับมันกินข้าวเมาเฉยๆกับมัน อย่างงั้นค่ะน่าจะเป็นกิจกรรมประมาณนี้แตกยูนิตแล้วนี่ก็คือ Last Supper ของ Violet Voltier ค่ะเป็นยังไงบ้างได้มาร่วมรายการในวันนี้ รู้สึกแบบไม่น่ามาเลยอารมณ์กูขึ้นลงมากเลยเนี่ย อยู่แล้วค่ะ คือเอาจริงๆป้าคือต้องพูดว่าแบบหลายคนจะเห็นว่าแบบ Violet Voltier ร้องไห้ในช่องก้อยนัตตี้ดีมเยอะมาก ไม่ต้องแปลกใจหลังกล้องเยอะกว่านี้ จริง แต่ว่าคือแค่รู้สึกว่าแบบพออยู่กับพวกเนี้ยก็สบายใจแหละ แล้วก็รู้สึกเป็นที่ปลอดภัยแล้วก็แบบมีอะไรที่มันอัดอั้นอยู่มันจะทะลักออกมาเวลาอยู่กับพวกนี้แหละแค่นั้นค่ะ ก็เลยร้องให้เยอะนิดนึงเหนื่อยเลย ไหนลองโปรโมทเพลงหน่อยสิ โปรโมทเพลง ฝากผลงาน ฝากผลงานก็คือจริงๆก้อยกับวีกำลังทำเพลงด้วยกันซึ่ง ใช่ จริงๆฉันรู้สึกว่าเหมาะกับ2 คนนี้มากนะ เพราะเป็นคน จริงๆฟังดาไอเพลงไอเนี้ยตั้งแต่ดาบแรกๆเลยแล้วรู้สึกว่าตอนนั้นไอ้ก้อยยังไม่ได้จะมีฟีเจอริงแต่ว่าพอรู้ว่ามันเลือกแบบฟีเจอริงกับมึงกูรู้สึกว่ามันเป็นเพื่อนหญิงพลังหญิงกับมึงรู้สึกว่าเหมาะมาก พอเนื้อเพลงมันมีแบบพาร์ทที่เป็นมึงเป็นภาษาอังกฤษด้วยกูก็รู้สึกว่ามันทำให้เพลงนี้กลมกล่อมขึ้น Stuck in the storm in my head, can't get out of bed.
อันนี้กูฝากให้ แต่ว่าอันนี้ให้มึงฝากในฐานะ อ่ะคุณมาฝากกับดิฉันไหมคุณมานั่งกับดิฉันไหมคะ คือเอาจริงๆก็รู้สึกว่าไม่แปลกใจว่าเพลงคนเป็นเมนทำไมต้องเป็นกู ใช่มัน ก็เข้าใจได้แต่ว่านั่นแหละก็คือรู้สึกว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่จริงๆมันเป็นเพลงของเพื่อนเนาะเพื่อนแบบเขียนขึ้นมาก่อนแล้วก็เราก็รู้ว่าศิลปินหญิงท่านเนี้ยเขาแบบมีไฟแล้วเขาแบบมีความสามารถพิเศษในการเขียนเพลงจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาฟีเจอริงคุณแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นกับเพลงนี้ เพราะว่ากับมึงเนี่ยแหละไม่มีอะไรเลย ฝากด้วยค่ะ เพราะว่าคิดว่าคนน่าจะชอบแล้วน่าจะมีคนที่แบบเจออะไรแบดเดย์อยู่เยอะ แล้วก็หวังว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงเป็นเพื่อนอะที่จะช่วยเชียร์ให้แบบวันนี้มันจะผ่านไปได้ค่ะ คุณก้อยคุณมีอะไรอยากจะพูดไหม ฝากด้วยก็รู้สึกว่า ไปถึงว่าข้อดีที่นอกจากเพลงอ่ะการที่กูได้ทำงานกับมึงอ่ะที่นี่มันเก่งมากแล้วก็เป็น perfectionist แล้วก็รู้สึกว่ามันตั้งใจในทุกๆอย่างถึงแม้ว่ามันจะแบบรู้สึกว่ามัน ยังไม่ดีอะไรอย่าง whatever เงี้ย อ่ะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ดีใจที่ได้ทำงานกับมันแล้วก็ท่อนวีมีมันก็แต่งเองทั้งหมดแล้วก็นั่นแหละฝากด้วย พูด ไปฟังเนื้อเพลงกันคือ ไป อันนี้ในฐานะคนนอกคือ อยากให้ฟังวิธีการเล่าโมเมนต์เหล่านั้นจากก้อยและวีว่าแต่ละคนมันมีวิธีคิดมันมีบีทคนละแบบที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากไปฟังแล้วก็ตั้งใจฟังเนื้ออฟังหลายๆรอบได้จะได้แบบ appreciate กับเนื้อเพลงที่สองคนนั้นกำลัง delivery ออกมานะคะก็นั่นแหละค่ะฝากเพลงวันนั้นของเดือนของก้อยกับวีด้วยนะจ๊ะ เพราะไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ที่ตรงนี้มีแค่ฉัน จะล้มจะลุกจะยืนทำอย่างไรต้องทนไว้เพราะฉันเองก็รู้ดีว่า โปรโมทอะไรต่อ งานส่วนตัว ก็คงมีเพลงในเร็วนี้ แต่โฟกัสอันนี้ไปก่อนอันแบบปี 2026 นี้รู้สึกว่าแบบเป็นปีที่น่าตื่นเต้นแน่นอน อุ้ยหรอมีอะไรบ้าง ใช่ อะ ขอฝากคอนเสิร์ตใหญ่ Impact Arena นะคะ ขอให้เกิดขึ้นแล้วก็อย่าลืมไปกดบัตรในวันที่ประกาศรอติดตามค่ะแต่ก่อนหน้านั้นต้องมีบั้มก่อนเนาะ ค่ะก็ฝาก VNC ด้วยนะคะ Violet Volunteer ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปก่อน เก่งมากฮัก ก็นั่นแหละ ไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องก้อยนัตตี้ดีมด้วยนะคะ ค่ะ และอย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Violet Volunteer ด้วยค่ะ อยากให้ใครมารายการลาซัพเพอร์ก็ คอมเมนต์บอกได้ ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาเขามาค่ะ